นี่นะครับตลาดร่มหุบนะครับพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมตลาดร่มหุบคนขับก็เกือบ100 โลแล้วตอนนี้รถไฟยังไม่มาครับผมไปไม่หมดรถไฟยังไม่มาดูสภาพร่มยังเป็นปกติอยู่นะครับสภาพร่มนี่คือวิถีชีวิตนะครับตามแนวทางรถไฟจะมีพ่อค้าแม่ค้าเอาสรรพสิ่งสินค้ามาขายกันนะครับผลหมากรากไม้ผักนะครับปลาเนื้อทุกอย่างเลยนะครับผมดูแนวร่มนะครับก็ยังเปิดกันอยู่อย่างนี้ครับแต่เวลารถไฟมาแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นผมจะถ่ายให้เห็นภาพเวลารถไฟมาแม่ค้าก็จะกุลีกุจอปิดกันโอเคแค่นี้ก่อนนะครับ